ผมเรียนท่านได้เลยนะครับว่ารู้สึกชื่นชมนะครับแล้วก็รู้สึกทึ่งเพราะว่าสินค้าที่ผมเห็นเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมีคุณค่ายกระดับแล้วผมทึ่งเพราะว่าเป็นผลผลิตที่มีองค์ความรู้อยู่ในนั้นแล้วก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างยิ่งที่องค์ความรู้เหล่านั้นมันสามารถผสมผสานจนกระทั่งออกมาเป็นผลผลิตเกษตรแตกต่างจากผลผลิตเกษตรดั้งเดิมซึ่งราคาก็ต่ำสู้คู่แข่งเขาไม่ได้แต่สิ่งที่ผมเห็นนี่มันเกินกว่าที่จะบรรยายนะครับแล้วก็รู้สึกทึ่งที่เห็นทุกภาคส่วนมีความสามัคคีมาร่วมมือกันทั้งเกษตรกรสภาเกษตรกรออมสินธกส.พช.มากันหมดเลยนะครับอันนี้มันจะเป็นความหวังของประเทศเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศของเรานั้นมันเป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์เรารู้ว่าสิ่งนี้พระสยามเทวาธิราชเนี่ยท่านมอบให้แล้วว่าเรามีทรัพยากรที่อุดมแล้วเราก็มีความรู้มีมานานแล้วด้วยแต่ว่าเราไม่สามารถเอาความรู้เหล่านั้นมาสร้างคุณค่าให้กับผลผลิตที่เรามีเพราะเราไม่สามารถเชื่อมโยงไม่มีแกนนำและก็ขาดพลังผนึกอย่างแท้จริงแต่วันนี้เราเห็นชัดเจนว่าเมื่อเราสามารถผลึกพลังร่วมกันได้สิ่งที่เห็นนั้นก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ตามซุ้มต่างๆที่ปรากฏออกมาผมกระซิบบอกท่านประพัฒน์บอกว่าท่านประพัฒน์ให้ไปบอกผู้สื่อข่าวมาทำสกู๊ปข่าวสิ่งเหล่านี้ประชาชนจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยมันมีคุณค่ายังไงสำคัญยังไงในการปฏิรูปเกษตรเนี่ยมันปฏิรูปกันอย่างไรดีกว่าไปทำข่าวบ้าๆทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาให้มาทำตรงนี้สื่อของรัฐอย่างเช่นช่อง11ไทย PBS สิ่งนี้ควรจะมาทำเป็นสกู๊ปให้ประชาชนได้เห็นได้รู้ว่าศักยภาพของเกษตรกรเนี่ยขนาดไหนบางทีก็กระซิบท่านประพัฒน์บอกว่าวันนี้ท่านนายกไม่ได้มาท่านจงเอาวิดีโอไปบันทึกทีละบูธทำเป็นซีดีท่านดูว่าเกษตรอินทรีย์ที่เรามีในขณะนี้เป็นยังไงการทำฟาร์มเลี้ยงกุ้งโดยใช้พลังแสงอาทิตย์ทำยังไงเต็มไปหมดเลยท่านจะได้ภูมิใจว่าสิ่งที่ท่านพยายามผลักดันนั้นมันเริ่มสำเร็จผลออกมาผมเพิ่งกลับจากลังกาตอนที่อยู่ที่ประเทศลังกาก็เห็นข่าวต่างประเทศมีสำนักข่าวเขียนบทความขึ้นมาบทหนึ่งไม่ทราบว่าเขียนด้วยความตั้งใจดีหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เขาเขียนบอกว่าเกษตรกรไทยนั้นตอนนี้กลับเข้าห้องเรียนรับเงิน200 บาทมานั่งเรียนเพื่อลดการปลูกข้าวสู่การปลูกถั่วเขียวผมดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีเจตนาที่ดีแต่ว่าความลึกของการเขียนนั้นขาดความเข้าใจว่าสิ่งที่รัฐกำลังพยายามทำในสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำเพื่ออะไรเราให้เกษตรกรนั้นเข้าห้องเรียนเพื่ออะไรทำไมเรามีโครงการประชารัฐลงไปที่ชุมชนชนบท
เพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมโครงสร้างการผลิตทำไปเพื่ออะไรสิ่งเหล่านี้สภาเกษตรกรจะต้องพยายามสื่อสารให้สังคมได้รับรู้ยุคสมัยนี้ในยุคสมัยที่ข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญทำให้ตายสื่อไม่ออกผลของการที่จะสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านนั้นมันจะมีจำกัดอันนี้ก็ฝากการบ้านกับท่านประพัฒน์ไว้ว่าผมอยากให้ภาพเหล่านี้เนี่ยถ้าผู้สื่อข่าวยังอยู่เดี๋ยวไปถ่ายทีละบูธไปออกให้ชาวบ้านเขาได้เห็นได้ชื่นใจกันบ้างผมเรียนท่านเลยนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ต่างประเทศข่าวเศรษฐกิจโลกไม่ดียอดส่งออกประเทศสำคัญเช่นประเทศจีนเดือนกุมภาพันธ์ส่งออกตกถึง 25%หนึ่งในสี่ของยอดส่งออกของประเทศจีนมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าช่วงปี2 ปีนี้เนี่ยอย่าได้หวังว่าการส่งออกของทุกๆประเทศจะดีขึ้นมาได้เพราะประเทศจีนนั้นคือประเทศตลาดสำคัญที่สุดของการส่งออกของทุกประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ดีดอกเบี้ยติดลบหมายความว่าถ้าท่านจะเอาเงินไปฝากแบงก์ท่านอาจจะต้องจ่ายเงินค่าดอกเบี้ยให้แบงก์รักษาเงินของท่านเพราะเงินแบงก์ปล่อยไม่ออกกลุ่มประเทศ EU ก็เหมือนกันข่าวเมื่อวานนี้ตั้งดอกเบี้ยเบนช์มาร์กเอาไว้ 0% แบงก์ชาติของ EU คิดดอกเบี้ยลบ 0.4% กับแบงก์ของ EU ที่จะเอาเงินมาฝากพูดง่ายๆก็คือว่าไม่รับฝากแต่จะผลักดันให้เงินนั้นออกไปสู่ระบบ EU จะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอัดฉีดเงินเข้าระบบเดือนละ80 ล้านยูโรญี่ปุ่นจะอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องโดยหวังว่าการฉีดเงินไปนั้นจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นแต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดคือประเทศจีนเขาประกาศออกมาแล้วว่าเศรษฐกิจปีนี้ของเขานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 6.5% แต่เขาจะไม่ฉีดเงินเข้าระบบเขาจะไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจความหมายคืออะไรข้อที่หนึ่งถ้าเขาไม่กระตุ้นเศรษฐกิจก็แปลว่าเขาไม่ได้หวังผลว่า GDP จะต้องจัมป์อัพขึ้นมาฉะนั้นการส่งออกของประเทศพัฒนาทั้งหลายก็อย่าหวังว่าจะอาศัยกำลังซื้อจากจีนอีกต่อไปข้อที่สองซึ่งน่าสนใจมากเขาบอกว่าถึงผมจะอัดฉีดเงินเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไป GDP อาจจะขึ้นสัก1% 2% แต่ในที่สุดเศรษฐกิจประเทศของเขาจะเละจะอ่อนแอฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคืออะไรเขาบอกว่าเขาจะเน้นการปฏิรูปเชิงโครงสร้างยกระดับนวัตกรรมการผลิตของประเทศของเขาโรงงานที่ไม่มีประสิทธิภาพเขาจะปิดเขาจะตัดกำลังการผลิตเทคโนโลยีต่ำเขาจะเลิกจะเน้นไฮเทคโนโลยีในการผลิตโดยหวังว่า 2-3 ปีข้างหน้าความสามารถของประเทศของเขาจะก้าวกระโดดจนคนอื่นนั้นตามไม่ทันนี่คือความแตกต่างของความคิดของจีนกับญี่ปุ่นกับ EU นั้นคิดอย่างเดียวคือปั๊มเงินออกมาปั๊ม GDP โดยไม่ได้สนใจการปฏิรูปแต่จีนบอกว่าเขาจะยกระดับตัวเขาเองขึ้นมา
แล้วก็มั่นใจว่าเขาทำได้หันมาดูที่ประเทศไทยถามว่าเราจะทำยังไงกับภาวะอย่างนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าเราจะเอามาอย่างละครึ่งคือเราก็ต้องดูการหล่อเลี้ยงการเติบโตทางเศรษฐกิจพอสมควรและเมื่อส่งออกมันลดทอนลงเราก็ต้องมีโครงการบางอย่างที่สร้างอุปสงค์ภายในประเทศหล่อเลี้ยงให้มีการเติบโตแต่พอสมควรอย่าให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นทรุดต่ำมากจนเกินไปแต่ให้มันดำรงอยู่ได้ตามกระแสแต่ในขณะเดียวกันหัวใจสำคัญอยู่ที่การปฏิรูปอุตสาหกรรมและภาคบริการนั้นผมจะไม่พูดถึงเวทีนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือการปฏิรูปเศรษฐกิจฐานรากผมบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สองขาหนึ่งคือเศรษฐกิจฐานรากการเกษตรอีกขาหนึ่งคืออุตสาหกรรมและบริการการส่งออกแต่ที่ผ่านมาโครงสร้างของเรานั้นเป็นโรคโปลิโอขาข้างหนึ่งใหญ่อีกขาข้างหนึ่งเล็กฉะนั้นท่านนายกถึงมีนโยบายที่ว่าจากวันนี้ในเมื่อเราพึ่งส่งออกได้ไม่มากเราต้องเน้นการเติบโตจากภายในนั่นก็คือการสร้างเกษตรกรการสร้างเกษตรกรรมเศรษฐกิจในชนบทให้มันมีความเข้มแข็งขึ้นมาให้มันคู่ขนานไปกับเศรษฐกิจสายหลักไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเราต้องทำในอดีตเราคุ้นเคยอยู่กับการที่บอกว่าปีไหนราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเราก็ไปอุ้มไปจำนำไปประกันปีหน้าเอาอีกแล้วทุกปีแบกกันอยู่อย่างนี้เราแบกได้ทุกปีไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่าทุกปีนั้นการส่งออกเราดีเราเอารายได้จากการส่งออกจากรายการลงทุนต่างๆเอามาจุนเจือเรื่องของภาคเกษตรแต่มันเป็นการเลี้ยงต้อยไม่มีโอกาสได้แข็งแรงเติบโตเลยเรารดน้ำที่ใบตลอดเราไม่เคยรดน้ำที่รากปีละครั้งมาอุ้มชูด้วยกันให้ราคาสินค้าผิดธรรมชาติในภาวะปกตินั้นมันทำได้ในการแบกก็ประมาณแต่ข้อที่หนึ่งมันเป็นช่องทางแห่งการทุจริตนโยบายสุจริตแต่คนทำบางครั้งมันทุจริตข้อที่สองขณะนี้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำทั่วโลกเพราะราคาน้ำมันตกมากราคาสินค้าเกษตรผูกติดกับน้ำมันฉะนั้นถ้าท่านยกระดับราคาภายในประเทศจนสูงเกินความจริงสิ่งที่เกิดคืออะไรสิ่งที่เกิดก็คือว่าการส่งออกข้าวในตลาดโลกทำไม่ได้เลยเพราะสินค้านั้นแข่งขันกับต่างประเทศเข้าไม่ได้เลยราคานั้นผิดธรรมชาติข้อสองเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเราสูญเสียตลาดส่งออกกับประเทศเพื่อนบ้านแพ้เวียดนามแพ้ประเทศใหญ่ๆที่ผลิตข้าวเยอะๆข้อที่สามเมื่อขายข้าวไม่ออกต้องเก็บไว้ในโกดังของรัฐข้าวมันเสื่อมทุกวันเป็นภาระเป็นความสูญเสียฉะนั้นรัฐบาลนี้จึงไม่ต้องการที่ว่าจะทำอะไรเพื่อที่จะผลัดไปปีต่อปีจริงๆแล้วคิดง่ายๆทำง่ายๆคุณก็ค้ำประกันมันเลยราคาสูงๆปีหน้าเลือกตั้งรัฐบาลใหม่มารับภาระไปรัฐบาลนี้ไม่เกี่ยวได้คะแนนเสียงได้คะแนนความนิยมแต่ท่านนายกไม่ท
บอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะให้ภาคเกษตรของเราเนี่ยแข็งแรงเป็นผู้ใหญ่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองมีสินค้าซึ่งสามารถแข่งขันกับชาวโลกมีมูลค่าซึ่งคนอื่นเขาแข่งไม่ได้ฉะนั้นนโยบายที่ออกมานั้นจึงให้ความสำคัญกับการปฏิรูปการเกษตรเป็นสำคัญทำอะไรบ้างถ้าท่านเรียนลำดับทีละขั้นตอนที่ผ่านมาท่านจะเห็นส่วนที่หนึ่งที่ออกไปแล้วคือการไปบรรเทาไปช่วยค้ำจุนรายได้กับเกษตรกรไม่ให้มีชีวิตที่ยากลำบากเพราะว่าราคาสินค้าเกษตรมันตกคุณเห็นถึงเงินที่รัฐบาลเอาไปช่วยบรรเทาเห็นเงินกองทุนหมู่บ้าน600,000 ล้านที่จริงเอาไปในกองทุนหมู่บ้านให้เกษตรกรได้กู้ไปพัฒนาตัวเองจากนั้นท่านเห็นอะไรขั้นที่สองคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการผลิตเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการผลิตทางที่จะผลิตพืชเชิงเดียวปลูกพืชก็พืชอย่างเดียวยางก็ยางอย่างเดียวกลายเป็นให้เป็นเกษตรผสมผสานปลูกพืชหลายๆประเภทเพื่อให้มันมีจุดดุลยภาพเวลาราคาสินค้าอย่างนึงตกมันมีอย่างอื่นมาเสริมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มีความมั่นคงในชีวิตใช้แนวความคิดเดินรอยตามความคิดของในหลวงท่านเศรษฐกิจพอเพียงการปรับพฤติกรรมเหล่านี้ค่อยๆเริ่มทีแรกคนก็ไม่เข้าใจบางคนปลูกข้าวจะบอกให้เขาเลิกปลูกได้ยังไงเราไม่ได้ให้เขาเลิกแต่เราต้องการให้ปลูกหลายๆชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามซึ่งเกิดภาวะน้ำแล้งข้าวเป็นพืชที่ต้องมีน้ำมากในยามน้ำแล้งคุณต้องหาอย่างอื่นมาแทรกไม่อย่างนั้นเกษตรกรไม่มีรายได้กระทรวงเกษตรนำร่องมาแล้วตามมาด้วยธกส.ของคุณรักธกส.ทำอะไรธกส.ออกมาตรการออกมาปรับโครงสร้างการผลิตของเกษตรกรเขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า cash crop คือใช้ชุมชนเป็นตัวตั้งให้ชุมชนเป็นคนชี้เลยว่าชุมชนของเราต้องการผลิตสินค้าอะไรเกษตรอะไรรับสมัครเกษตรกรตามความสมัครใจสินเชื่อที่ให้ไปกับชุมชนเกษตรชุมชนเกษตรไปบริหารจัดการให้เกษตรกรที่มาเข้าโครงการไปเพาะปลูกขายได้หักค่าใช้จ่ายแบ่งเงินนั้นกลับไปสู่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโครงการนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งและผ่านครม.มาแล้วเขาจะเริ่มโครงการเข้าใจว่าจะเริ่มโครงการอย่างจริงจังต้นเดือนหน้าอันนี้เป็นโครงการที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่งผมกระซิบบอกคุณรักว่าผมจะขอให้เขาขยายผลไม่ใช่เฉพาะเขตน้ำแล้งแต่ทำทั่วประเทศเมื่อเช้านี้ก่อนจะมาผมหารือกับท่านนายกบอกว่าโครงการแบบนี้เนี่ยจู่ๆจะไปบอกเกษตรกรให้ทำเขาไม่เข้าใจเขาไม่มาจะต้องมีการอบรมให้ความรู้ต้องมีโค้ชและผมจะใช้ธกส.ทำเสริมกับกระทรวงเกษตรจัดหางบประมาณจ้างเกษตรกรมาเรียนเพิ่มเติมแต่ไม่ใช่แค่ว่ามาปลูกอะไรในหลักสูตรนั้นจะต้องผสมผสานการยกระดับเกษตรกรของเราให้สามารถเติบโตได้ในอนาคตหน้าอย่างยั่งยืนโครงการถัดมา
เป็นโครงการที่เราเรียกว่ายกระดับเกษตรกรของเรานั้นเราฝันมานานแล้วอยากเห็นเกษตรกรของเรานั้นเป็นผู้ประกอบการทำไมเกษตรกรต้องยากจนทำไมถึงทำสินค้าซึ่งไม่มีค่าแต่พ่อค้ารวยเอาเมื่อสักครู่นี้ผมเดินตามซุ้มข้าวกลายเป็นเกษตรอินทรีย์แพ็คอย่างดีส่งขายเมืองนอกมันต้องอย่างนี้มะพร้าวผมคุยกับคุณธานีสมุทรสาครลูกหนึ่งหลาย10 บาทลูกแค่นี้เมืองไทยเนี่ยกินแล้วเฟี้ยงหัวเล่นในสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ตลาดยุโรปตลาดฝรั่งตลาดญี่ปุ่นต้องการสินค้าเหล่านี้มากกล้วยหอมใบหนึ่งขายเป็นใบขายที่เซเว่นใบหนึ่งกี่บาทถ้าไปถามราคาดูปลูกง่ายมากเลยผมบอกว่าปลูกง่ายเพราะอะไรเพราะย่าผมก็ปลูกเป็นชาวสวนกล้วยเนี่ยปลูกง่ายดูแลให้มันดีๆราคามันดีกว่ากันเยอะมากฉะนั้นสินค้าเหล่านี้เนี่ยสินค้าที่ถ้าเราทำความเข้าใจกับเกษตรเปลี่ยนจากปลูกพืชเชิงเดียวเป็นหลายๆอย่างแล้วยกระดับมันขึ้นมาทำแพคเกจจิ้งขึ้นมาใช้โน้ตฮาวให้มากขึ้นเทคโนโลยีให้มากขึ้นมันคือยกระดับจากเกษตรกรธรรมดามาเป็นเกษตรกรที่เป็น SME เป็นผู้ประกอบการในทุกหมู่บ้านมันมีดาราอยู่แล้วเกษตรกรที่ฉลาดหลักแหลมเป็นผู้นำมันมีอยู่แล้วไปเลือกมาทกส.จะให้สินเชื่อกับกลุ่มเหล่านี้เป็นการยกระดับจากการผลิตธรรมดาเป็นการผลิตเกษตรอุตสาหกรรมแล้วเชื่อมโยงกับลูกบ้านเพื่อนฝูงในหมู่บ้านรับซื้อสินค้าของเขามาแพ็กเกจใหม่มาหาตลาดใหม่ร่วมมือกับพาณิชย์จังหวัดหอการค้าจังหวัดกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์หาตลาดรองรับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนโฉมเกษตรกรของไทยการผลิตที่เน้นปัจเจกตัวใครตัวมันถ้าไม่รวมกันไม่ร่วมมือกันเกษตรกรไทยจะตายหมู่เพราะอะไรเพราะราคาสินค้าเกษตรตกทุกปีแต่ว่าตลาดโลกต้องการสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าเราต้องใช้จังหวะนี้เปลี่ยนสินค้าเกษตรจากจุดหนึ่งไปสู่อีกอย่างหนึ่งฉะนั้นโครงการของทกส.เป็นโครงการที่ดีมากๆผมกระซิบทกส.แล้วบอกว่าไม่ใช่1 ตำบล1 SME เกษตรอุตสาหกรรมมันต้องเป็น1 หมู่บ้าน1 SME เกษตรอุตสาหกรรมทกส.ทำได้อยู่แล้วคุณรักบอกว่าเขาทำได้อยู่แล้วไอ้นี่คือการค่อยๆปฏิรูปในขณะนี้สื่อฝรั่งมันไม่เข้าใจยังโง่อยู่ท่านคุณรักเชิญเข้ามาพูดให้ฟังว่าสิ่งที่เราปฏิรูปเกษตรนั้นเราทำอะไรเราไม่ใช่เอาเงินฟาดหัวเกษตรกรแล้วเลิกเราไม่ได้เอาเงินแค่จำนำอันนั้นมันเป็นการจำนำเสียงมันไม่เป็นการจำนำข้าวเราไม่เอาถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องช่วงเวลาปี2 ปีแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้เราจะต้องลำบากสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องได้มันเป็นการรดน้ำที่รากวันนี้การเมืองชอบนักชอบหนาบอกว่า GDP ตก GDP ตกทำไม GDP ไม่ขึ้นถ้าส่งออกของจีนตก 25%ไม่มีทางที่ประเทศไหน GDP จะขึ้นเวียดนาม GDP เติบโตขึ้นมาตัวเดียวที่ค้ำจุนเขาอยู่ในขณะนี้คือมือถือซัมซุงมาเลเซียวันนี้ย่ำแย่แล้วส่งออกตกเกือบ 20% ถามว่าทำไมเขามีสินค้าเกษตรอยู่แค่2 ตัวคือปาล์มกับยางอิเล็กทรอนิกส์ส่งจีนไม่ได้
ส่งออกตกโหทิบออินโดนีเซียเหมือนกันสิงคโปร์เหมือนกันถ้าเรายังขึ้นเอาชีวิตของเราไปพึ่งพิงตลาดนอกอย่างเดียวในหลายปีข้างหน้านี้เราจะไปไม่รอดฉะนั้นเราจะต้องกลับมาปฏิรูปการเกษตรให้แข็งแรงเมื่อไม่กี่วันมาแล้วเรามีนโยบายอีกตัวนึงขึ้นมาเราเรียกว่าเป็นนโยบายเพื่อการพัฒนาและปรับปรุงลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานไม่มียุคสมัยไหนที่มีงบประมาณลงไปให้เกษตรกรเลือกว่าคุณจะไปลงทุนในลานตากยุ้งฉางโรงแปรรูปโรงสีโรงอบคุณจะทำอะไรรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องคุณไปประชุมกันเองเงินก้อนนี้ผ่านลงไปแล้วที่กองทุนหมู่บ้าน 35,000 ล้านคุณนาทีผู้อำนวยการกองทุนหมู่บ้านบอกว่าเงินจะค่อยๆทยอยลงไปในกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปขณะนี้มีโครงการขึ้นมาจากกองทุนหมู่บ้านขึ้นมา40,000 กว่ากองทุนมีโครงการเสนอขึ้นมาแล้วประมาณ 50,000 โครงการผมก็ฟังบอกว่าทำให้มันดีๆให้เงินไปแล้วทำในสิ่งซึ่งชุมชนชนบทไม่เคยมีคุณไม่เคยมีอำนาจต่อรองเพราะไม่มีโรงสีคุณอยากมีโรงสีใช่ไหมคุณไม่มีโรงตากใช่ไหมคุณไม่มีแปรรูปใช่ไหมเป็นโอกาสของคุณแล้วถ้าคุณไม่ทำให้ดีรัฐบาลถูกด่าต่อไปรัฐบาลก็จะไม่กล้าช่วยคุณฉะนั้นคุณต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วฐานรากต้องเข้มแข็งมันไม่ได้จบแค่นี้มันยังมีเมื่อเช้านี้ผมไปประชุมของพวกผมเองเขาเรียกว่าโจ๊กวันจันทร์เราคุยกับมหาไทยแล้วเงินอปท.สะสมอยู่ประมาณ200,000 กว่าล้านอปท.นี่คืออบต.อบจ.เราจะสามารถจัดเงินส่วนประมาณ 50,000 ล้านให้อปท.เอาไปใช้เราบอกเขาว่าขอให้ใช้เงินการท่องเที่ยว2การยกระดับเศรษฐกิจพื้นฐานในพื้นที่ตัวนี้จะทำให้ฐานรากดีเราอยากให้เขาทำท่องเที่ยวเพราะอะไรท่านทราบไหมว่าผมไปมาหลายประเทศขณะนี้หลายประเทศที่มีพื้นฐานเกษตรกรรมเขาจะไม่ชูเกษตรกรรมเป็นเสาหลักต้นเดียวเพราะเขารู้ว่าโลกกำลังร้อนเกษตรต้องฟันฝ่าเยอะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคืออะไรเขาสร้างเสาอีกต้นขึ้นมาคือการท่องเที่ยวเขาสร้างการท่องเที่ยวขึ้นมาในชนบทตามตำบลตามหมู่บ้านที่มีแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาดึงนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามานักท่องเที่ยวภายในประเทศจากจังหวัดอื่นเข้ามาแล้วสร้างสินค้าเกษตรในชุมชนชนบทเนี่ยเพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวเรากำลังจะมีอีกสายหนึ่งลงไปถึงฐานรากนั่นก็คือเศรษฐกิจส่วนภูมิภาคกำนันอำเภอผู้ใหญ่บ้านลงไปถึงข้างล่างเป้าหมายมีอย่างเดียวไปพัฒนาพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นให้แข็งแรงฉะนั้นอันนี้คือการปฏิวัติโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเปลี่ยนใหม่หมดจะไม่มีการที่บอกว่าผลิตยางกรีดยางยางแผ่นขายน้ำยางขายถึงชาติหน้าก็ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ยางจะเอาไปทำอะไรข้าวจะไปทำอะไรท่านเชื่อไหมครับว่าผมไปประเทศศรีลังกาเขาก็บอกว่า SME เนี่ยเป็นนักชิ่งกับธุรกิจของลังกานะครับไปอิหร่านก็เหมือนกันท่านรู้ไหมว่าสินค้าอะไรขายดีมากๆสินค้าเกษตรแปรรูปมะม่วงของท่านทุเรียนของท่าน
ท่านรู้ว่ามีคนไทยอยู่เจ้าหนึ่งทำแบรนด์ชื่ออตาตั้งแต่เขาม้วนทุเรียนกาแฟเหมือนสตาร์บัคเลยนะทุเรียนชิปทุเรียนขณะนี้ผลิตไม่ทันขายนักท่องเที่ยวจีนมาถึงเหมาเกลี้ยงข้าวเขาไม่ซื้อข้าวขาวเขาซื้อข้าวสิ่งที่กำลังทำอยู่ขณะนี้ฉะนั้นนี่คือตลาดที่เขาต้องการเราจะทำยังไงเรามีกระทรวงเกษตรเรามีธกส.เราเลยจะใช้เงินทั้งหลายลงไปสู่สิ่งเหล่านี้แต่เราต้องการให้เกิดพลังนี้มาจากไหนประชารัฐไม่ใช่รัฐผู้เดียวเราร่วมกับเอกชนขณะนี้เรามี12อนุกรรมการมีอยู่2อนุกรรมการที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรเขาจะลงไปสมทบกับพวกท่านไปช่วยท่านดูเป็นโค้ชให้ท่านวันนี้เป็นงานของสภาเกษตรกรประกอบไปด้วยเกษตรกรที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขามีความรู้เขาผ่านชีวิตมาแล้วฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องเป็นโค้ชให้กับเกษตรกรทั่วประเทศคือเกษตรกรมันมี2 อย่างรวยแล้วต้องช่วยเกษตรกรที่จนอุ้มเขาขึ้นท่านรู้ไหมว่าผลไม้ไทยขายดีแค่ไหนที่เมืองจีนแต่ที่นู่นเขารู้มาเป็น10 ปีแล้วมันมีพ่อค้าไทยอยู่ที่นู่นแต่ไม่เคยมาอุ้มชูให้เกษตรกรไทยชาวสวนไทยขายเลยจนเมื่อ10 ปีที่แล้วผมก็พาชาวสวนไทยไปเปิดตาที่ตลาดเจียงหนานที่กวางโจวฉะนั้นถ้าเราช่วยเหลือกันเอาคนที่แข็งแรงกว่าไปเป็นพี่เลี้ยงเอาความรู้เหล่านี้ไปช่วยเขาเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าจะให้เกษตรกรกลับเข้าโรงเรียนผมจะให้ธกส.ทำคู่กับกระทรวงเกษตรจะหางบประมาณให้เขาเพราะทำไมผมถึงใช้ธกส.เขาใกล้ชิดกับเกษตรกรนานแล้วเขารู้จุดอ่อนจุดแข็งเกษตรกรแต่ละคนเขารู้ว่าควรจะมีหลักสูตรอะไรยิ่งคุณกำลังออกมาตรการใหม่คุณต้องชี้แจงชี้นะให้เขาเข้าใจฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดอยู่กระทรวงพาณิชย์วันนี้หน้าที่หลักของเขาคือหาตลาดให้พวกท่านฉะนั้นพลังทุกภาคส่วนจะมาที่ตรงนี้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้แข็งแรงผมบอกแล้วว่าผมไม่บ้าจี้ไปกับการกระตุ้นแจกเงินให้ปั๊ม GDP ขึ้นมาไม่ลืมหูลืมตาแต่เราจะใช้ปี2 ปีนี้นี่แหละจนกว่าจะมีการเลือกตั้งให้กับพวกท่านให้มากที่สุดให้ความรู้เปลี่ยนแปลงให้มีความแข็งแรงขึ้นมาวันนี้ผมมีออมสินผมมีธกส.ผมมี SB Bank แล้วก็จะเอาเอกชนเข้ามาร่วมกับผมอีกไม่กี่วันข้างหน้าผมจะไปตลาดหลักทรัพย์จะเอาบริษัทใหญ่ๆมาช่วยพวกท่านแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยคือสิ่งที่นายกต้องการอยากจะเห็นท่านเชื่อไหมว่าเมื่อเช้านี้ผมคุยกับท่านเอาปากกามาเขียนว่าท่านอยากจะได้อย่างนี้นายกมีความตั้งใจจริงๆที่จะลงมาช่วยฉะนั้นผมบอกว่าสื่อมวลชนสำคัญอย่างยิ่งท่านต้องเอาพวกเขามาอธิบายให้เขาฟังพาเขาไปดูไม่ใช่พาผมไปดูผมมารู้อยู่แล้วพาเขามาอธิบายให้เขาฟังประพัฒน์เนี่ยต้องไปออกทีวีคุณรับไปออกทีวีเพราะทีวีสมัยเนี่ยช่องมันเยอะข่าวไม่มีใครไปพูดหน่อยก็เป็นดาราเป็นโปรเฟสเซอร์ไปเลยเป็นด็อกเตอร์ไปเลยคราวนี้คุณรู้คุณไม่ออกทีวีสิ่งที่คุณทำมาเขาก็ไม่รู้ฉะนั้นไหนๆคุณพักอายุเยอะแล้วไปออกรายการซะ
ให้เขารู้ว่าอ๋อว่า SME เกษตรอุตสาหกรรมมันคืออะไรคนไม่เข้าใจเขาไม่รู้นะมันจะเป็นไปได้ยังไงให้เกษตรกรเป็น SME เป็นไปได้ยังไงท่านพาตัวจริงเสียงจริงไปออกเลยเชื่อได้ลูกคือผมมาแล้วผมมีกำลังใจนะเพราะมันยากมากที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้กับประชาชนฟังโชคดีนะว่านายกได้ออกรายการวันศุกร์ไม่รู้อ่ะใครดูไม่รู้แต่ชาวบ้านในชนบทเขาดูนะผมเพิ่งได้ข่าวมาว่าที่ลาวเนี่ยเขาดูนะแล้วเขาชอบนโยบายนะรู้ไหมเขากำลังจะบอกรัฐบาลเขาเนี่ยทำอย่างเงี้ยฉะนั้นในเมืองไทยต้องสื่อความให้เข้าใจทุกคนผมไม่พูดมากไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมมีทูตรออยู่แล้วเดี๋ยวต้องไปคุยเรื่องรถไฟข้างในผมขอบคุณสภาเกษตรกรอีกครั้งนะครับช่วยกันสร้างความเข้าใจธกส.เตรียมรับงานหนักท่านจะต้องมีภารกิจที่สำคัญสหกรณ์ก็ต้องช่วยทุกท่านโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ